รู้หรือเปล่าครับว่ากรุงเทพติดทะเลและเป็นแหล่งที่ชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ดีที่หนึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูไปกันครับ